สุรโคจาเทวเศรษโธจาเทวปุญญโกจาจะรังวาทิตังวานิสินนังวาสยานังวารัตติวาติวาวาสัพพทารักขันตุมหาเทวาตินะมามิธิปติงมหาเทวะท่านผู้มีบุญญาธิการคือองค์พระปรเมศวรผู้เป็นเจ้าได้มาครอบครองว่ากล่าวบรรดาโหรพราหมณ์ฤาษีมุนีให้เป็นกรรมสิทธิ์และอมรินทราธิราชเจ้าอันเป็นประธานแด่หมู่นิกรอมรคณาเทพเทวาทรงรักษาสัพตพิทเลิกในภูมิโลกนี้การระบาดนี้ข้าพระพุทธเจ้าจะกระทำพรีกรรมบูชายาควิธีตามวิสัยจารีตโบราณขอเดชะอำนาจอิศวรเทพาธิบดีจงประสิทธิกิจให้สำเร็จแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวชัยยะชัยยะขอพรเท้าวชรีเทเวศจอมเทวันชัยยะชัยยะขอพรพระผู้เป็นเจ้าปิ่นไกรราชชัยยะชัยยะขอพรเท้าจตุมหาราชจตุโลกบาลชัยยะชัยยะขอพรเทพทุกสถานตั้งแต่ภูมิเทวันสันพระพฤกษ์เทวินสิ้นทั้งอากาศเทววิมานสถานชัยยะชัยยะขอพรเทพผู้ทรงมเหสรศักดาหารทุกพระองค์จงทรงพระกรุณาเชิญช่วยบริบาลบริลักษ์พิทักษ์แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวให้ทรงเสวยสวัสดิ์นิรามัยอุปัฏฐวสัพพภัยอย่าพานแผ้วขอจงทรงพระเกษมสำราญทุกเมื่อเทินข้าพุทธเจ้าขอยอกรปนดทศนับประนมน้อมพร้อมกายวจีจิตประดิษฐ์เบญจายุคนหัดสางชุรีกรบวรวิจิตกระพุ่มแทนโกสุมทูปเทียนมาสักการชาติสุคนทวิจิตปูชิตในบัวบาชิเนนทรนาไตรภพขอเคารพปริยัติธรรมสัพพะอัสดางชิโนรสย่อมปรากฏสามสิ่งเป็นยอดยิ่งดิเรกคุณอดุลวิจิตภพขอเคารพอมรมหิตอธิอิสวนดำรงทรงอุศพระราชพาหนะจำนนทิพยบัลลังก์หงส์อีกทำรงมยุรญาตอาสนะสุพรรณวิจิตชาวริตทิพยธนิมการพิสารสิทธิศักดามหันตาดิเรกน้อมเอกอัครวชิรหัสปิ่นสุทัศน์ทิพยสถิตเลอคอคดชวิสิทธิพาหนอัมพลเทวบริพารตรการวชิราพรงามบวรคจีวันขันวชิราวุธวิสุทธิทิพยเรืองเดชอีกจตุราชเทเวศวราริศสถิตทิพยสถานพิมานอภิบาลโลกบริลักษ์พิทักษ์ทั่วสิทธาดลเยี่ยมเย็นยนไตรตาด้วยศักดานุภาพอาจทราบสิ้นทุกแห่งตัวละแหล่งลำเนาอีกขอเคารพรับน้อมคำนับเทพเจ้าทั่วแดนดาวโดยหมดภูมิโสรสช่อฉันจบเปื้องบันไตรจากสิงสำนักตัวสถานทิพยพิมานแดนจบหนึ่งขอเคารพเทพเจ้าทั้งเก้าพระองค์ผู้เรืองฤทธิ์สถิตยังทวารทศราศีมีอธิเทพจินกรทรงอาภรณ์โสภาคปัตถมราชเปลืองจำรัดเถลิงหลังรัตนพาหาดไกรสอนราชฤทธิคำลนทยานหนเหินเวหาดาบไปด้วยเทพบริวารสถิตอีสานทิสาดลอีกสสิธรเทวบุตรทรงพิสุทธิ์อลังการมุกดาหารภัยจิตสถิตดูรงแผ่นพยองแน่นนองเทวบริพารในสถานทิศบูรพาอีกเทพดาอังคารทรงอลังการกองสีล้วนมณีเพทายมาศเถลิงอาจทิพยกาสอนสรอนเทพบริพารสถิตในสถานทิศอาคเนย์หนึ่งมเหสวนเทวบุตรนามพระพุทธอีกองค์ทรงสรรพาพรโสภิตประจิตไปด้วยมรกตทรงคดชสายเสยทยานของบริพารแน่นอคนิตทิทักษิณสำนักเนาหนึ่งพระเสาทรงเดชถนิมประเภทนิพาพรแสงอรชรงามตรัส
ทรงพยักห้าวฮึกอทึกด้วยเทพบริพารสถิตสถานหรดีทิศาหนึ่งเทพาพระหัสบดีทรงโสภีอภรพักไพฑูรย์รัตนรังรองทรงสายทองเยื้องย่าเดียรดาเทพบริพารดำรงสถานเบื้องปัจจิมทิศอีกเทวฤทธิ์ราหูอสุเรศเรืองมหิทธิเดชจบขจรพันนกังสาพรอลังการเลอเมคาเป็นอาจยังครุฑลาดพาหนะโจรจนเทพบริพารล้วนห้าวหาญเป็นสง่าผิดกว่าเทพดาทุกองค์ดำรงทิศพายัพสถานหนึ่งนามขานสุขเทเวอภรพิเศษเทียนครัตประภัยประพัดสอนโอภาสทรงอุสุภราชลักษณะอุรานบริพารล้วนเทเวศสถิตประเทศทิศอุดรอีกอมรนามพระเกศเรืองฤทธิเดชยิ่งยงทรงวราพรภูสิทธิพิจิตรพันนะวันโนภาสอาสนะวาสุกรีนามมีเทพบริพารสถิตสถานมัธยมภาคหลากเทวสมยาดุจพรรณนามาแล้วไซได้พร้อมคณะอมรขันธ์ขออัญเชิญเทพทุกองค์จงเสด็จด้วยทิพยลีลาถูสู่บัญญัติตาอาจมณฑลมงคลคฤหพิธีเชิญรับเทวปรีวรามิตรสักการกิจบวงสรวงขอปวงเทพยินดีอเนกมีสัพพะตราการทูปเทียนมาสุคนทชาติขออาราธนาทวยเทวาจงเสด็จมายังจำนงฟังพระสงฆ์สวดพระพุทธวจนะโหนบูชาคำไทยเพื่อผลภัยบูญศรีอันจะมีในเมื่อยะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพะโรคะวินาศายะปริตังพรูทะมังครังปริตตานุภาโวสันดารักขตุติสมันตาจักวาเลโสอัตรากัจฉันตุเดวตาสัทธัมมังมุนิรายัสสะสุนันตุสักขโมกดังปริตวาสมันตาจักวาเลสุอัตรากัจฉันตุเดวตาสัทธัมมังมุนิรายัสสะสุนันตุสักขโมกดังสังเกกาเมจรูเปกิริสิขรตเตจันตลิเขวิมาเนดีเปรเทจกาเมตรุวันนกะเนเกหะวัตุมหิเคเตภุมมาจายันตุเดวาชละทละวิสเมยาขกันทัพบนาการติทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาทโวเมสุนันโตธรรมสวนกาโลอายัมพันดันตาธรรมสวนกาโลอายัมพันดันตาธรรมสวนกาโลอายัมพันดันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มพุทธัสสะบุตทังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิดุติยมปิบุตตังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิดุติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยมปิบุตตังสรณังกัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิสัมมาสัมมัญจะสัจจันพุทโธจะอัญญโบธโนเตเนสะสัมมาสัมพุทโธสัพพะธัมเมสุจักกุมารเวชัยจรเนสัมมาเดวะสมากโตเวชาจรณะสัมปันโนอุตตโมเดวมานุเสสัพพะเกรสัพพะหาเนนกะโตโสตุกะโตมุนีสัมมาทาเยนวาจายมนัสสาตุกะโตกะโตโลกังวิภูตโตสัพญาเนนัญญาติสัพพทาลาโทโลกัสสะสัมมาวาเตนะโลกวิโตจิโนสาเรนานรธัมมานังอตุปายาวิมุตติยานกาโตอนุตตโรนาโตปุริสธัมมสารถิโลกิเยหิจาอัตเถหิโลกุตเรหิจาสัทธาเดวมนุสานังสาสิตเดวมานุเสสัมบุชิตาจะสัจจานิสัพพะปรุชิตาสัพพะโสกุณาวิกาสัมปัตโตพุทโธนรุตตโมกายเยนะภะคะธัมเมสมังกิจาตุโลมุนีกาลุกาโลยุโตจังวิสุโตภะคะวาอิตินาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสาจวะเชนะโสทิเตโหตุสัพพดานาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสาจวะเชนะโสทิเตโหตุสัพพดานาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสาจวะเชนะโสทิเตโหตุสัพพดาการุณิโกนาโทหายาสัพพปานินังโกเรตวาปารมิสัพสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะมาโหนตุสัพพุปันตวามหาการุณิโกนาโทหิตายาสัพพปานินังโกเรตวาปารมิสัพมังเอ
นตุปัตตวาการานุภาเวนะจวเตหอยตุสัพพดานะโมการาสเตเชนเวเทมิโหมิเตเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหันตัสสะตาลิโนเวสุติเดวะพุทธัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะเตเนวะสุอังคตัสสะสัมปะโสรากันสะเจวะโดสัสสะโมหัสสะจาติฆาติโนนะโมสุปุญญาเขตัสสะสังฆัสสะธัมมทาริโนสาธุสาสนการิตสาสัจจาภิสมิตามิโนโอยตมังวันดนยานังวันดันตารัตนัตตยังเจโตปัสสะตะพุทโธตังยังปุญญังภะคะวามะเสอัญญันตุปัตตวะสัพเพตัสสะนุภาวะสิทธิยาสมิจฉันตุจะสังกัปปะอัมหากังธัมมนิสสิตาเยเตนวัคกหานามะกันยุติววัตถิตาระเวจันโดภุมโมบุโทโสโรชิโวจาราหุจาสุโกรเกตุทิยาเนนะโหรสัตตาตุโลมินาเตสังอายุสเมธัมมาปริยาเยกทันติเปอเนตสามาไมยันดานเนสามาเนเคปะตันติยาระวิเดวันโมตยันตุงสีหบาหนยายิโนโยโสดิวากโรเดโวรัตตาปรณภูสิโตสหโสปริวาเรนะอิดกัจฉันตุมันเดเลดัสนิเยมนุษย์ชมิงเดวระเหสุกัตชิเตติปตุเปตปุมปานิเดวพิเมนันเนอิเมมนุษย์สังกัจจโพชัญจังเดวสังเวสนังอิมังสาธุโนรวิเดโวโสปฏิกันนาตุสาตุกังยังยันจะกุสลังกัมมังสันติตังโนยะธาบลังตัสมิมปิปุญญพีสมิงปฏิโกอนุโมตตุงอิเจวังรวิเดโวโสธัมมามิเสอิมานิโตสัมมาตังอนุปาเลตุอโรคเยนะสุเขนะจังอิมายะเดวปูชายะอัมหังคมันตุเดวตาเดวาภิราตนันทายะปริสการวาสามหาวชิรารังกรณธรรมิเกเมตังกโรนตุเดวตาระวิเดวานุภาเวนะ
สัพพะโสทิภวันตุเตอาทิตย์เทวะข้าแต่สุริยาทิตกายโลหิตวรรณวิมลโสพลปัทมรากวราพรเถลิงไกรสอนสุรพานะผ่านนภะอวยแสงอำนวยแรงแลอุ่นอบขอเคารพสุริยะเทพเจ้าเชิญเสด็จเข้าในราชมณฑลมงคลพิธีกิจแห่งอดิศรประชานาถพร้อมภาสกรบริวารรับสักการบูชาถวายมาราลายทูปเทียนมาศสุคนราชธงฉัตรคัจฉะโภชนาปราหารล้วนสักการจัดสรรเชิญเทวันรับพีด้วยไมตรีจิตพักแล้วบริรักษ์บรมราชให้พระภูวนาถเสวยสวัสดิ์เสด็จเถลิงรัตจิราชธำรงพระเกียรติจงขจรไกลนิรามัยนิรันดรกุศลสาธรสนองบุญสุนทรพรีใดๆขอเทพไทยอนุโมทนาพร้อมธรรมกรพรีแล้วพระสูรศรีแลบริวารจงเอาภาระอาทรพิทักษ์บริลักษ์ปิ่นประชานาถให้พระนราธิศรไร้โศกไร้สัพพโรคนิละสัพพภัยอุปปัทวะใดอย่าพานทรงพระสำราญเนืองนิดพร้อมจตุรพิษพรมงคลสมกมลพระอ้างพระประสงค์ใดอย่าร้างเร่งได้ดุจประสงค์พระเทินโลเกกุตตมภูตัสสะอนุตตรังสการะตาสัมมาสัมพุทเทยานิตะเยดานิยานิสังวัตันติสัตตังวิสุทธิยาโสตปริเดวันสมติกมายาดุกโดมนัสสันอัทังกมายายายัสสะธิกมายานิพพานัสสะสัจฉิกิริยากาสัมมานิชาดัสสนานุตริยังโสนานุตริยังลาภันตริยังสิกขานุตริยังปาริจริยานุตริยังอนุตนุตริยังกาตมัญญาดัสสนานุตริยังโยอิโภตถาคตังตถาตสาวกังวาดัสสนายกัจฉตินิวิตาสัตโตนิวิตาเปโมนิกังคโตวิปัสสโนอิดังจติดัสสนานุตริยังสวนานุตริยังยกทังโหติโยอิโภตถาคตัสสวาตถาตสาวกัสสวาธรรมัสสวนายกัจฉตินิเวตาสัทโธนิเวตาเปโมเอกันตกตัวภิปัสสโนเอตังอุจเตสวนานุตริยังลาภานุตริยังยกทังโหติโยอิโภตถาคเตตถาตสาวเกวันทังปฏิลปตินิเวตาสัทโธนิเวตาเปโมเอกันตกตัวภิปัสสโนเอตังอุจเตลาภานุตริยังสิกขานุตริยังจกัตโหติโยติโคตถาคตปเวดิเตธัมมวินัยเยอาทิสีลังปิสิกติอาทิจิตังปิสิกติอาทิปัญญังปิสิกติเนวิตาสัตโตนิวิตาเปโมเอกันตกตัววิปัสสโนเอดังอุจติสิกขานุตริยังปาริจริยานุจริยังกทังโหติโยอิโภตถาคตังตถาตสาวกังวาปริจรติ
เลวิตาสัทโธติวิตาเปโมเอกันตะโตอภิปัสสโนเอดังอุจติปาริจรินุตริยังอนุสตานุตริยังจกัตโหติโยอิโกตถาคตังวาตถาคสาวกังวานุสรติเนวิตาสัทโธนิวิตาเปมุเตกันตะโตปริปัสสโนเอดังอุจติอนุสตานุตริยังเตนะภะคะวตาชานตาปัสสตาระหตาสัมมาสัมพุทเทนะชานุตริยานิสัมมดาคาตานิยานิสังวัตตันติสัตตัสวิสุทธิยาโสกปริเดวันธรรมายาดุขโดมนัสสันอัตถังกมายายายาสาธิกมายาเนปานัสสะสัจจิริยายาเอจิมังชานุตตริยาปฏิปตังสุภาสิตังเดวาสุตวาปสิดันตุอนุโมดันตุสาธุการตโตลัทธัมปสาดาจาสัมปัฏฐาโมนิตาเมตังสมุปัฏฐะเป็นตุราชกุเลมหัมบัลเลธรรมเมนะสุกตารังคังเดเวหิจันตุกัมปิตังจักขวันสกุลเสถังสดาภัตราเนปัตสาโล โสมะเดวันโมตยันทุงอัสสบาหนยายโนโยโสนิสากโรเดโวเสตาปรณภูสิโตสหโสปริวาเรนะอิดากัจฉันตุมันดเลกัสมิเยมนุชชมิงเดวาระเหสุขัตจิเตติปตุเปตปุมปันิงเดวปิมานาเนเมมนุษย์สังกัจจมโพชัญจังเดวสังเวสนังอิมังสาธุโนโสมเดโวโสปฏิกนาตุสาตุกังยัญญังตุกุสลังกัมมังสันติตังโนยถาบาลังตัสมิมปิบุญจพีสมิงปฏิโกอนุโมทตุอิเตวังโสมเดโวโสธัมมามิเสหิมานิโตสัมมาปัสสะโตเรตุอโรคเยนะสุเขนะจังอิมายะเดวปุชายะอัมหังสาแสงแรงรัตติการผ้าขอปรางก้มเก้านกเทพเจ้ารัชนีเดินสุรามรพร้อมบริวารสู่สถานพิธีราชรับอาญาบูชามาลาทูปเทียนสุวรรณราชสุคนจัตุรซึ่งบรรจงอย่างวิจิตรทั้งวรามิตรบรรณาการรักษาหารชวนโสดโขนโซนเทเวศและบริวารรับสักการเอื้ออารีแด่พระภูมิจอมกษัตริย์แล้วขจัดฝุ่นเข็มเย็นรังโสมโอสถปลดโรคภัยนานาธัมเมหิปาธมังชานังอุปสัมปัตเวหารติเวตากาวิจารันอุปสมาดุติยังชานังอุปสัมปัตเวหารติอิติยาจาวิราการตาติยังชานังอุปสัมปัตเวหารติสุขัสสะจาปะหัตดุขัสสะจาปะหานาจาตุทังชานังอุปสัมปัตเวหารติวังโคอริยสาวกโกจาตุนังชานานังอภิเจตสิการดิตธรรมตุกวิหารานัง
เนกามลาภิโหติกิสุลาอากาศิราลาภินิมานิโกตัสสะภะคะวันชาณโตปัสสะโตอะระหะสัมมาสัมพุทธัสสะภาวัจเนอากตานิปันนรสัจจรณานิเยหิสมณากโตอริยสาวกโวติโสวิชาสัจจิกโรติอิติปันนรสสัพเพดาจารณาติปิตังอิมังเวเดหะมุนินาคาตังบุตโธนานุมตังกทังเดวาสุตวาปสิดันตุอนุโมดันตุสาธุกังตะโตลันทัพปัสสาดาจาสัมปัตถะโมดิตังเมตังสมุปัฏฐเป็นตุราชกุเลมหัมบัลเลธัมเมนะสุขตารังคังเดเวหิจานุกัมปิตังจากขิวังสกุลังเสทังสดาภัตรานิพพานสาธุสันเดวะโกยังโลโกสมาระโกสัพรัมมโกมักกะโกวิโดตังเวมังกังอภิญญายาดุขสังขยกามินังวัฏทุตตเยปสันนานังสาธุนังธรรมกามินังพิโยปัสสะดุปาเดนะดินโทจุกรเนนะจาสุอัตถิสาธนัตถังเปปริยายันตังธนามเตอรหัตสัมมาสัมพุทเทนะอัฏฐธัมมาสัมมานาคาตาอริโยอัฏฐังกิมะโกเสยทิดังสัมมาดิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสมาธิกาตมาจาสัมมาดิฏฐิยังโคดุเขยานังดุกสุเดยานดุกนิโรเทยานังดุกนิโรธิเนปฏิปันติปรายาอายังอุจติสัมมาดิฏฐิกาตโมจาสัมมาสังกัปโปโยโคเตธัมมาสังกัปโปอภิยาปาทสังกัปโปอวิสาสังกัปโปอายังอุจติสัมมาสังกัปโปกาตมาจะสัมมาวาจายาโคมุสาวาดาเวรมณีเตสุนายาวาจาเวรมณีอรุสายาวาจายาเวรมณีสัมภปราปาเวรมณีอายังอุจติสัมมาวาจากาตโมจะสัมมากัมมันโตยาโคปานาธิปัสเวรมณีดานาเวรมณีอัปรมจริยาเวรมณีอายังอุจติสัมมากัมมันโตกาตโมจะสัมมาอาชีโว
เอคาริยสาวโกมิชาวิวังปหานายสัมมาชีเวนะชีวิกังกัปเปติอายังอุจติสัมมาชีโวปาตโมจะสัมมาวายโมเอคาภิกขุอนุปันนังปาปกันกุศลานังธัมมังอนุปาดายาอุปันนานังปาปกันกุศลานังธัมมังปะหานายาอนุปันนานังกุศลาธัมมานังอุปาดายาอุปันนานังกุศลาธัมมานังเทติยาสัมโมสายาภิภาวายเวปุลายาภาวันยาปาริปุริยาฉันดังชเนติวายมัตวิริยังอารปติกิตังปะกันอาภิปดาติอายังเตติสัมมาวายโมกาตมาจะสัมมาสติอิทาภิกขุกายเยนุปัสสิวิหารติเวทนานุเวทนานุปัสสิวิหารติจิตเตจิตานุปัสสิวิหารติธัมมานุปัสสิวิหารติอาตาปิสัมปัจจโนตติมาวินัยโลเกอภิชาโดมนัสสังอายังอุจติสัมมาสติกาตโมจะสัมมาสมาธิอิทาภิกขุวิริเจวะกาเมกุสเลธัมเมหิปาทมังชานังรับปานายามังกัญยุนาปกาติตังเดวาสุตวาปสิดันตุอนุโมดันตุสาธุกังตโตลันทัพปัสสะจาสัมปัฏฐะโมดิตาเมตังสมุปัฏฐะเป็นตัวราชกุเลมหัมบเลธรรมเมนะสุกตารังคังเดเวหิจานุกัมปิตังจากกิวันสกุลังเสถังสดาภัตราเนปัตสาตุปัญจทาปัญจทานาโทปัญจนิมมลโลจโนเยเยธัมเมอันเดเสสิอินทรียานิบัลลานิจังโบยังกันนามะเกธัมเมสัตเตวะอิสิสัตตโมสาธุนังธรรมกามานังสัทธัมเมสัมปสิดตังสัมมาวัญญาณจารัตถังเตเตธัมเมหันนามมัสเสสัมมาสัมพุทเทนะปัญจินริยานิสมดาคาตานิ
ปัญจจบลานิสัตตจโบจังกายาวะเดวะสักกานังวิสุทธิยาโสกาปริเดวานังสมติกัมมายาดุขโดมนัสสัตอาทังกัมมายายายัสสาธิกัมมายานิพพานัสสะสัจฉิกิริยายาตถาคตมานิปัญจริยานิสัทธินริยังวริยินริยังสัตตินสมาธินริยังปัญญินริยังเอมานิโคปัญจินริยานิเตกาตมานิจาปัญจบัลลานิสัทธาบัลลังวิริยะบัลลังสติสมาธิบัลลังปัญญาบัลลังเอมานิโคปัญจบัลลานิยานิปัญจินดริยานิทานปัญจบัลลานิโหนติยานิปัญจบัลลานิกานิปัญจินยานิโหนติเอมานิโคปัญจบัลลานิกาตเมจาสัตตโบชังกาสติสัมโบชังโกธรรมวิทยาสัมโบชังโกวิริยะสัมโบชังโกปิติสัมโบชังโกโบชังโกสมาธิสัมโบชังโกอุเบกขาสัมโบชังโกเมโคสัตตโบชังกาติอิมังสัตตรสัพเพดาธัมมุเตสัสสมุทยาเยปัสสะโตยานิบัลลานิอากัมมาพลาปะโตตถาคโตปริสาสุสีหานาดังนัดเตววิสารโดบรมจักกังปวัตเตติโลเกอัปปติวัตติยังเยหิสมากตัตตาจานาทุนัสสะปัลโลมโตตันเสวะนรเดวัตสาปัญญากุนัมหิสาทุกังเจโตปัสสะดุปาดันทังสาธุนังธรรมกามินังเตสังปกาสกังธรรมะปริยายังธนามเสอิโตเตนะภะคะวะตาสัมมาสัมพุทเทนะกัสสะตถาคตัสสะตถาคตสัมมานิสัมมาดังคาตานิเยหิปะเลหิสมนาคโตตถาคโตอาสะพันธานังปฏิชานาติปาริสาสุสีหานาดังนัดติพระมจักกังปวัตเตติกาตมานิทัสสะอิตาตถาคโตทานัญจาทานัตอัฏฐานัญจาอัฏฐานัตโตยถาภูปัชานาติอิดังปิตถาคตัสสะตถาคบัลโหติกัตปัจจุปันนานังธรรมสมาดาธานัง
ทานาโซเอตุโซวิภักยะธาภูตังปัจจานาติเอดังปิตถาคตัสสะตถาคตโหติปุณณาจะปรังตถาคโตสัพพัตตกามินิงปฏิปดังยะธาพุทธปัจจานาติเอดังปิตถาคตัสสะตถาคตโหติปุณณาจะปรังตถาคโตอเนกธาตุนานาธาตุโลกัสภูตังปัจจานาติเอดังปิตถาคตัสสะตถาคตปะละโหติปุณณาจะปรังตถาคโตสัตตานังนานาธิมุตติกตังข้าภูตังปัจจานาติเอดังปิตถาคตัสสะตถาคตปะละโหติปุณณาจะปรังตถาคโตปรสัตตานังปรปุครานังอินทรียปโรปริยัตตังยถาพุทธปัจจานาติเอดังปิตถาคตัสสะตถาคตปะละโหติปุณณาจะปรังตถาคโตชานาวิโมกขสมาธิสมาปฏินังสังกิเลสังโอทานวุฒานังยถาพุทธปัจจานาติเอดังปิตถาคตัสสะตถาคตโหติปุณณาจะปรังตถาคโตอเนกาวิหิตังปุเบนิวาสอนุสรติเอดังปิตถาคตัสสะตถาคตโหติปุณณาจะปรังตถาคโตเดเบนะจักขุนาวิสุทเทนะกันตมานุสตถาตปะลาสมดาคาตาเนเยหิบะเลหิสมนาตถาคโตอาสะพันธานังปฏิชานานปาริสาสุสีหานาดังนดเตตาปรามจักกังปวัตเตติเอวังสัทธาปัสสาดานังวะหังอิมังสัมบุทธะบริยานานังดัสสันนังดิทิกังตถาเดวาสุตวาปสิดันตุอนุโมดันตุสาธุกังตะโกลัทธัมปะสาดาจาสัมปะหัตถะปะโมนิตาเมตังสมุปัฏฐะเป็นตัวมหัมบะเลธรรมเมนะสุกตารังคังเดเวหิจานุกัมปิตังจักขิวังสกุลังเสทังสดาภัตรานิปัตสาธุเวนยะดัมโนปายเยสัมบุโตปารมิงกโตเดเสสิดัสสัญญาโยภาเวตับบายะธารหังนวานุปุมบาวิหาระดีปกังทาสิตันจะยังวินยูนังโสทิกามานังเจโตปัสสะดัสสาธุกังธัมเมนะโสทิภาตวันทัง
ดุวิทันตังพันนามมัสเสเตนะภะคะวะตาชานะตาปัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะนาสาสัญญาสัมมานาคาตากาตมหาดาสะอานิจจสัญญาอนัตตสัญญาอาสุภาสัญญาอาทิวนาสัญญาปะหานาสัญญาวิราคสัญญานิโรธสัญญาสัพพโลกเกอนัพพิรตสัญญาสัพพสังขาเรสุอนิจจสัญญาอานาปานสติอิมาโคเตนะภะคะวะตาชานะตาปัสสตาสัมมาสัมพุทเทนะนาสาสัญญาสมนาคาตากาตเมจะนวานุปุปวิหาราอิทาภิกขุวิวิเทวกาเมหิวิจากุสเลหิธัมเมหิปัทมังชานังอุปสัมปชาเวหารติวิตากวิจารานังอุปสมาดุติยาชานังอุปสัมปชาเวหารติปิติยาจาวิราคาตาติยาชานังอุปสัมปชาเวหารติสัจจปะหานาดุขสัจจปะหานาจาตุทังชานังอุปสัมปชาเวหารติสัพพโสรูปสัญญาณสมติกามาปฏิฆาสัญญาณนานัตสัญญานังอมสิการาอานันโตอากาโสอากาสานัญจายตนังอุปสัมเวหารติสัพพโสอากาสานัญจายตนะสมติกามาตานุจงนันติวิญญาณัญจายตนังอุปสัมปชาเวหารติสัพพโสวิญญาณัญจายตนังสมติกามานาติกินจิติอากินจัญญายตนังสัมปชาเวหารติสัพพโสอากินจัญญายตนังสมติกามาเนวสัญญานาสัญญาอุปสัมปชาเวหารติสัพพโสเนวสัญญานาสัญญตนาสมติกามาสัญญาเวทยิตานิโรธอุปสัมปชาเวหารติเอเมโค นวานุปุปวิหารานเอวังสมมาเตธัมเมกณนายุนเวสติปริขะกัจนะตายายานสัญจารนักขโมยโอนวิตปริเชดานิยเมนะปกิตติเตเดวาสุตวาปสิดันตุอนุโมดันตุสาธุกังตโตลัทธัพปสาดาจาสัมปหัตถาปโมดิตาเมตังสมุปัฏฐเป็นตุราชกุเลมหัพพเลธรรมเมนะสุกตารังโคเดเวหิจานุกัมปิโตจากกิวังสกุลังเสทังสดาภัตรานิปัตสาตุจิวิตังอิทวาหุรังวาสาเกสุวายารตนังปณิตังนาโนสมังอาติตถาคเตนะเอดัมเตบุตเถรตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุไทยังวิรัง
นะสมาธิกินเจเอดัมเปธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจนะสุวัติโหตุยัมบุตตะเสโทปริวันนเยตุเจงสัมมาทิมานันตริกัญญมาหูสัมมาทินาเตนะสโมนวิชติเอดัมเปธัมเมรัตนังปณิเยสุปยุตามนัสสาดันเทนาเนกามิโนโกตมัสสาสนัมหิเตปฏิปัตตาอมตังผู้เต็งผลชมานาเอดัมเปสังรัตนังปณิตังเอเตนะสัจนะสุวัติโหตุขีนังปุราณนวังนาติสัมภวังเวรัตจิตตายติเกภวัตเมงเตขีนาภิจาอวิรุณดิฉันเนบันติธิรายทายัมปเดโปเอดัมเปสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสัจนะสุวัติโหตุจตุโรเยเตหัมเมนาโทอันเดสยิกิลิทจิตตัสสตานังจิตตะเกเลสวิสุทธิยาเดวานังมนุชานันจาอัจจันตโสธิยาวะเหสติปัฏฐานนาเมนะสัมมาปัฏฐานสัญญิเตอิทธิปาดาพิลลาเปจาสัพเบปิเตพนามมัสเสจัตตารโอธัมมาสมดาคาตายาวะเดวะสัตตังวิสุทธิยาโสกปริเดวันสมติกมายาสานังอัตถังกมายายายัสสะธิกมายาเนบานาสาสะเชกิริยายาเสยทิดังจัตตารโอสติปัฏฐานาจัตตารโอสัมมาปัฏฐานาจัตตารโออิทธิปาดาตถาคตเมจตุสติปัฏฐานาอิทาภิกขุกายเยกายันสิวิหารติเวดนาตุเวดนานุปัสวิหารติจิตเตจิตานุปัสวิหารติธัมเมตุธัมมานุปัสวิหารติอาตาปิสัมปจานโนสติมาวินัยโลเกอภิชาโดมนัสสังกาตเมจะจัตสัมมาปทานาอิทาภิกขุกายนางปาปกานางกุศลานธัมมานังอนุปาดายาอุปันนานังปาปกานังกุศลานธัมมานังปหานายาอนุปันนานังกุศลานอุปาดายาอุปันนานังกุศลานังธัมมานังทิติยาสัมโมสายาภิโยภาวัยเวปุลายามวิรยังเปียพระจิตังปะกันหาติปดาเตกาตเมจะจัตตารโออิทธิปาดาปทานสังขารสมนากตังอิทธิปาดังภาเวติ
เวริยะสมาธิปทานสังขารกตังอิทธิปาดังภาเวติจิตตสมาธิปทานสังขารสมนังอิทธิปาดังภาเวติวิมังสาสมาธิปทานสังขารสมนังอิทธิปาดังภาเวติอิเมโคเตนะภะคะวตาชานตามอรหัตาสัมมาสัมพุทเทนะจัตตารโรสมดาคาตายาวะเดวะสัตตานังวิสุทธิยาโสกปริเดวานังสมติกมายดุขโดมนัสสานังอัตถังกมายาเนบานัสสะสัจฉิกิริยายานเอวังโบชาวะเหธัมเมภาจตุธาทิเตอภิญญาเดสิเตนามาสุกเตนะปเวดิเตเดวาสุตวาปสีดันตุอนุโมดันตุสาธุกังตะโตลัทธัพพสาดาจาสัมปัฏฐาปโมดิตานุกัมปิตังจักขิวังสกุลังเศรษฐังสดาภัตรานิปัตสาตุธรรมธาตุมัตตกาลาปริสปุกขรันยุตาสังฆาเตหิสัพปุริสสาธัมเมหิเยวสัตตหิสัญยุตโตนิพันดังเสโทเยธัมเมสัตตเดสยิอโทสัตตวิเทธัมเมอดาลิตดิยการเกอโทปาเดสยินสัตตาปริคาเรสมาธิโนสัตตันนังเตสังธัมมานังปริกิตตนังสัมบุทธันเดสิตังธัมมาปริยายังพนามเสสยทิดังสัตตสัพพุริสธัมมาสัตตจะทนาเนสัตตจะสัมมาสมาธิตาปริคาราตัทธากตเมสัตตสัมปุริสธัมมาเอธาภิกขุธัมมัญโยมัตตัญโยกาลัญโยปริสัญโยปุคละปโรปรันอิเมโคสัพพุริสธัมมาเตนะภะคะวตาสมดคาตาตาตมานิจัตตะทนานิสัทธาทนังศีลทนังเฮริทนังโอตตัปปทนังสุตตะทนังจาคะทนังปัญญาทนังเอมานิโคสัตตะทนาเตนะภะคะวตาสมดคานิตาตเมจัสสัตตะสัมมาสัมทิฏฐิปริคาราสัมมาดิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันสัมมาอาชีวสัมมาวายาม
สติอิเมโคสัตตะสัมมาสมาธิตาปริคาราเตนะภะคะวตาสัมมาดักขาตาเอวังโควิวิเทอัตเทการกานังนิโยชเกติขัดตุงสัตติเมธรรมเมกะนนาเยกวิสติเดวาสุตวาปสิดันตุอนุโมดันตุสาธุกังตะโตลัทธัพปัสสะดาจาสัมปัฏฐาปโมดิตาเมตังสมุปัฏฐะเป็นตุราชกุเลมหัมบะเลธัมเมนะสุกตารังคังเดเวหิจานุกัมปิตังจักกิวังสกุลังเศรษฐังสาดาภัตราเนปาตสาธุอาคาตะระหิโตบุตโธอาคาตะวินัยเยระโตอนัตถาธานุสาเรนะอัตตนิจปิยาปิเยกาลัตตเยนภินนานังจารณาจรเนปิจานวัปปกาละอาคาตาวัตถุนังวินัยเยนวะเวนยานังอันเดเตสิอุปายังธรรมมิกังดะดังสาธุนางธรรมมกามานังจิตตวูปัสมังวิทิงสุตวายตวาปหานายาอาคาตานังยะธารังเตสัมปกาสกังธรรมมาติอาคาตังปฏิวินเนติอนาทังเมจรติติตังกุเตทลภาติอาคาตังปฏิวินเนติอนาทังเมจริสติติตังกุเตทลภาติอาคาตังปฏิวินเนติปิยสเมมนาปัสสาอนาตังอจริติตังกุเตทลภาติอาคาตังปฏิวินเนติสเมมนาปัสสาอนาตังอจริติติตังกุเตทลภาติอาคาตังปฏิวินเนติปิยสเมมนาปัสสาอนาตังจริสติติตังกุเตทลภาปฏิวินเนติอาปิยัสเมอมนาปัสสาอาทังอจริติตังกุเตทลภาติติอาปิยัสเมอมนาปัสสาอาทังจรติติตังกุเตทลภาติอาคาตังปฏิวินเนติอาปิยัสเมอมนาปัสสาอาทังจริสติติตังกุเตทลภาอาคาตังปฏิวินเนติ
อิเมโคนะวาคาตปฏิวินิยาเตเตนะภะคะวตามาดาคาตาเอวังเมตตาดโยปายาเดียปะกังภาสิตังอิมังเดวาสุตวากสิดันตุอนุโมดันตุสาธุกังตะโตลัทธัพพะสาดาจาสัมปัฏฐาปโมดิตาเมตังสมุปัฏฐเป็นตุราชกุเลมหัมบะเลธรรมเมนะสุกตารังคังเดเวหิจานุกัมปิตังจักขิวังสกุลังเศธังสดาภัตรานิปัตสาตุชเลวานุตตริยานิเดสิตานิสยัมคุณาจารณานิปันนรสามักกังกามิจอัตถปีปัญจินดริยปัญจบลาสัตตโบชังกนามกาดาเสวะดรยานานิสันตาเนวดราตเพดัสสันจนนานุอุปวิหารนามกาสติปัฏฐานธิปาดาจตุธาทิตาสุโปสธรรมาวิยันธนาปริคารับปพินนกาติขัตตุงสัตตถาธรรมาสันทิตาเอกวิสติอัตถุตรสตังธรรมากะนนายวิภากโสโหราสัตถิกมัตยานุรูปัญญายนิยามิตาอัตถกายุสมาวะสัจชาเยวสมาปิตาเกตุกไกไกธรรมานานวักกานุรูปโตตัสสายุปริญเชเดนะนวะธรรมาปิภาสิตาอิเจตังนวะหายุสมาธรรมาวะภาสิตาดุกานัมปวะหายาสุกเหหาภิวุฒิยาติเบนาโสทิกัมมยตาชันเดเนวะวิสังขตาโสตุนังดิปกายานังมนุชานันจะสาธุนังสัทธาปสาดสังเวกามังกภูตายะธารังสัพเบจะปนิเมธัมมาปริยาเยสุภาสิเตเดวาสุตวาปสีดันตุนุโมดันตุสาธุตังปสาดาจาสัมปัฏฐาปโมดิตาเมตังสมุปัฏฐเป็นตุราชกุเลมหัมบะเลอุราราปุญญเตชัมหิเนกัจจนาภิมานาเมกโรนตุธรรมิการักขังทิราชิโนสัพพันตรายโมคายะสัพพโสทิสมิทธิยาชนินดังจานุกัมปันตุกัลยาเนเนวเจตสากิรันทรตุดีขายุนิรามโยนริสโร
ยะธาสุเคมนุษย์สินโดโรกุปัตตววัฏชิโตตังราชกรันเยสุสดาภัตรานิดักขติสมิทธิงกุศราสายาสัมปาเป็นตุยทิตชิตังอเป็นตุอริโยสัพเบวิกัจฉันเตวสัตตโวปัจจัตติกาอมิตตาจาวิวาสายันตุดูระโตองกาจะอนุยันตาจาเสวกาเสวิกาปิจาสการวารัญญาจาดิตสังรัตถาธรรมเมนะสุกตารักขังเดเวหิจานุกรรมปิตังจากกิวังสักกุลังเศธังสดาภัตราเนปัตสาธุสุนัขตังสุมังคลังสุปะตังสุติตังสุขันโนสุโมโตยสุเยตังพระมจาริสุปาดาขินังกายกรรมวาจากรรมังปดาขินังปาดาขินังมโนกรรมปเนธิเตปดาขินาปาดาขินานิกตวันละพันตาเทปดาขิเนโสอัทราโทสุขิตเวรุณโหบุตตสาสเนอารโกสุขิโตโหยสาสะเบหิยาติภิสาอัทราธาสุขิตารุณหาบุตตสาสเนอโรกาสุขิตาโหสหัสเบหิยาติภิเตอัทลัทธาสุขิตาวิรุณบุตสาสเนอโรกาสุขิตาโหสหัสเบหิยานดุขปัตตาจเนดุขาพยาปัตจเนพยาโสกปัตตาจเนโสโหนตุสัพเบปิปานิโนเอตาวตาจามเหสัมภตังปุญญสัมปดังสัพเพเดวานุโมดันสัพพสัมปติสิทธิยาดานาดาดันดุสัทธายศีลังรักขันตุสัพพดาภาวนาภิรตาหนกัจฉันตุเดวตังสัพเพพุทธาพลาปันปัจเจกานันตยังพลังระคังบันทามิสาบันโอวตุสัพพมังคลังพันตุสัพพเทวตาพระพุทธานุภาเวนัสธาสนภวันตุเตภวตุสัพพลังราคันตุสัมวตาสัพพธรรมันเวนัสธาสนเทภวันภวตุสัพพมังคลังคันตุสัพพเทวสัพพสังฆานุภาเวนสัทธาโสทิภาวันตุเต
ในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญนายอิทธิพล บุญปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้ถวายเครื่องทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ขอกราบเรียนเชิญครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติได้ถวายเครื่องทยธรรมแด่พระสงฆ์ลำดับที่1นายปรเมศ งามพิเชษฐ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมท่านที่2นายสำริด พงษ์วิรัตน์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านที่3นายเกียงศักดิ์ คุณประสิทธิ์หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมท่านที่4นายกิติพันธ์ พาสุวรรณอธิบดีกรมการศาสนาท่านที่5นางสาววิมลลักษณ์ ชูชาติผู้อำนวยการสำนักศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยขอเรียนเชิญครับในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายกฤษดา คงพระจันทร์รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมถวายเครื่องทยธรรมแด่พระธรรมไตรโลกาจารย์ประธานสงฆ์ขอเรียนเชิญครับในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณกาญจนาสนิทวงศ์คุณสุวิวรรณเอื้อสุกุลคุณจักรพันธ์แตงอ่อนคุณสโรชิตบุตรน้ำเพชรคุณนงนุชบุญรอดได้ถวายเครื่องทยธรรมแด่พระสงฆ์ขอเรียนเชิญครับ
โตทินังเตตานังอุปสัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉโตสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปันนารโสยถามณิโชติราโสยถาสัพพิทิโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันตรายโยสุขียันติยันคายุโกภวันสัพพิทิโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันตรายโยสุขียันติยันคายุโกภวันสัพพิทิโยวิวัจจันตุสัพสตุมาเตภวันตรายยันวิวัจจันติอายุวันโนสุขังภลังอเนกาอันตรายาภิรินาสันตุจัสเสสตโตอาโสภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสทธาโสติภวันตุเต เราต่อไปขอกราบเรียนเชิญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนายอิทธิพลกุลปลื้มกราบลาพระรัตนตรัยถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และรับน้ำพระพุทธมนต์จากพระเดชพระคุณพระธรรมไตรโลกาจารย์ประธานสงฆ์ขอกราบเรียนเชิญครับ